ใต้ผืนน้ำสีครามของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไม่ได้มีเพียงความงดงามทางธรรมชาติแต่ยังซ่อนเร้นสมบัติล้ำค่าจากอารยธรรมโบราณที่เคยหล่อเลี้ยงผู้คนมานับพันปีภัยพิบัติอย่างแผ่นดินไหวและสึนามิได้กลืนกินเมืองชายฝั่งที่รุ่งเรืองเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้กลายเป็นปริศนาใต้น้ำที่รอวันถูกเปิดเผยในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวของแหล่งโบราณคดีใต้น้ำระดับโลกซึ่งครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ก่อนที่จะจมหายไปใต้เกลียวคลื่นตลอดกาลโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. เมืองโบราณพัฟโลเพทรีลึกลงไปเพียง 3-4 เมตรในน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้ชายฝั่งภูมิภาคลาโคเนียของกรีซคือที่ตั้งของพัฟโลเพทรีเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำในอ่าววาติคาระหว่างเกาะเอลาโฟนิโซสกับแผ่นดินใหญ่เดิมทีพื้นที่นี้เคยเชื่อมต่อกันก่อนที่ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและเหตุการณ์แผ่นดินไหวราว 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชจะแยกแผ่นดินออกจากกันและดึงเมืองลงสู่ก้นทะเลพัฟโลเพทรีถือเป็นเมืองจมน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีอายุย้อนไปถึงประมาณ 5,000 ปีครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ยุคหินตอนปลายจนถึงยุคสมฤทธิ์ตอนต้นความพิเศษคือเมืองนี้มีผังเมืองที่สมบูรณ์แบบประกอบด้วยถนนอาคารสุสานและลานกว้างซึ่งยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมไว้อย่างน่าทึ่งเสมือนถูกหยุดเวลาไว้การค้นพบเริ่มขึ้นในปี 1967 โดยนิโคลัส เฟลมิงจากสถาบันสมุทรศาสตร์แห่งชาติอังกฤษต่อมาในปี 1968 ทีมสำรวจจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้เข้ามาจัดทำแผนที่และพบสุสานกว่า 37 แห่งซึ่งบ่งบอกถึงโครงสร้างทางสังคมที่มีลำดับชั้นชัดเจนรวมถึงอาคารขนาดใหญ่ที่มีห้องซับซ้อนการสำรวจในปี 2008 ด้วยเทคโนโลยีโซน่า 3 มิติยังค้นพบวัตถุโบราณอย่างตุ้มน้ำหนักทอผ้าและเครื่องปั้นดินเผาจากเกาะครีตยืนยันถึงเส้นทางการค้าทางทะเลที่รุ่งเรืองในยุคสมฤทธิ์ล่าสุดในปี 2025 นักวรรณคดีได้พัฒนาเทคนิคใหม่ในการกู้คืนวัตถุโดยรักษาสภาพเดิมใต้น้ำและใช้เทคโนโลยี 3 มิติสร้างแผนที่เสมือนจริงเพื่อการวิจัยต่อเนื่องปัจจุบันเมืองแห่งนี้ได้รับการคุ้มครองโดยยูเนสโกเพื่อรักษามรดกที่ฉายภาพชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้อย่างชัดเจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก 2. ซากเรืออับปางแอนติคีเทียราข้ามมายังบริเวณใกล้เกาะแอนติคีเทียราทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะครีตใต้ผิวน้ำแห่งนี้ซ่อนซากเรือสินค้าโรมันและสมบัติที่ทะเลปกป้องมานานกว่า 2,000 ปีการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญในปี 1900 จากกลุ่มนักดำน้ำหาฟองน้ำนำโดยกัปตันดิมิทริออส คอนโดสที่พบประติมากรรมสำริดใต้น้ำนำไปสู่ปฏิบัติการกู้ซากครั้งใหญ่โดยรัฐบาลกรีซซากเรือลำนี้เป็นเรือสินค้าโรมันจากศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราชบรรทุกสมบัติมหาศาลคาดว่ากำลังเดินทางไปยังโรมเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะหรือส่งให้กับเศรษฐีผู้อุปถัมภ์ภายในซากเรือพบวัตถุล้ำค่ามากมายทั้งรูปปั้นสำริดนักปรัชญารูปปั้นหินอ่อนเทพเจ้าเฮอร์คิวลิสเครื่องแก้วและเหรียญตราแต่สิ่งที่โลกต้องจารึกคือการค้นพบกลไกแอนติเคียเทราชิ้นส่วนสำริดสึกกร่อนนี้ในปี 1902 นักวรรณคดีวาเลริออสไตน์ตรวจพบเฟืองและจารึกภาษากรีกซ่อนอยู่ภายในมันคือเครื่องคอมพิวเตอร์อนาล็อกเครื่องแรกของโลกใช้สำหรับคำนวณตำแหน่งดาวเคราะห์และการเกิดสุริยุปราคาซึ่งแสดงถึงวิทยาการที่ก้าวหน้าอย่างเหลือเชื่อการสำรวจยังดำเนินมาอย่างต่อเนื่องโดยในปี 1976 ชาร์กอีฟคุสโตค้นพบโบราณวัตถุเพิ่มกว่า 300 ชิ้นและล่าสุดในปี 2024 และ 2025 การขุดค้นพบโครงเรือส่วนสำคัญชิ้นส่วนรูปปั้นหินอ่อนและภาชนะดินเผาที่มีหูจับแบบเกลียวหายากที่สำคัญยังมีการยืนยันการค้นพบเรือลำที่ 2 ห่างออกไปราว 200 เมตรซึ่งอาจจมลงในเหตุการณ์เดียวกันช่วยเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมทางทะเลและเทคโนโลยีการเดินเรือในยุคโรมัน
3. แหล่งโบราณคดีแอดลิดยัมห่างจากชายฝั่งแอดลิดของอิสราเอลประมาณ 300-400 เมตรลึกลงไปใต้น้ำ 8-12 เมตรคือที่ตั้งของแอดลิดยัมชุมชนโบราณอายุเก่าแก่กว่า 9,000 ปีตั้งอยู่บนชายฝั่งคาเมลพื้นที่นี้เคยเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ก่อนจะจมลงเพราะระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและภัยพิบัติทางธรรมชาติแอดลิดยัมคือชุมชนถาวรที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบเป็นรอยต่อสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจากสังคมล่าสัตว์สู่สังคมเกษตรกรรมการค้นพบในปี 1984 โดยอีฮุด กาลิลีเผยให้เห็นบ่อน้ำลึก 5.5 เมตรและวงล้อมหินตั้งขนาดใหญ่ 7 ก้อนซึ่งสันนิษฐานว่าใช้ประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อหลักฐานที่พบในพื้นที่บ่งชี้ถึงวิถีชีวิตที่หลากหลายทั้งการทำประมงเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูกพบเครื่องมือหินเข็มที่ทำจากกระดูกและเบ็ดตกปลารวมถึงกระดูกสัตว์เลี้ยงและพันธุ์ปลากว่า 100 ชนิดอีกหนึ่งในการค้นพบที่สำคัญในปี 2008 คือโครงกระดูกมนุษย์ที่ติดเชื้อวัณโรคซึ่งเก่าแก่ที่สุดในโลกซึ่งยืนยันโดยการวิเคราะห์ DNA การศึกษาพื้นที่นี้ยังคงดำเนินต่อไปล่าสุดมีการค้นพบระบบจัดการน้ำที่ซับซ้อนสะท้อนภูมิปัญญาของมนุษย์ยุคโบราณในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อม 4. พระราชวังใต้น้ำของคลีโอพัตราณท่าเรือตะวันออกของเมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์คือที่ตั้งของเขตพระราชวังโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของคลีโอพัตราที่ 7 ราชินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ทอเลมีก่อนที่แผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิจะกวาดล้างทุกอย่างลงสู่ทะเลการค้นพบในปี 1992 โดยแฟรงก์ ก็อตดิโอนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสได้เผยให้เห็นเศษซากความรุ่งเรืองทั้งเสาหินรูปปั้นหินบาซอลต์และหัวรูปปั้นของซีซ่าไรออนโอรสของคลีโอพัตราและจูเลียสซีซ่านอกจากนี้ยังพบแนวเขื่อนและทางเชื่อมที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของเมืองอเล็กซานเดรียที่เชื่อมต่อกับประภาคารฟาโรส1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณความคืบหน้าล่าสุดในเดือนกันยายนปี 2025 ทีมสำรวจนำโดยแคทเธอรีน มาร์ติเนสค้นพบท่าเรือจมน้ำห่างจากอเล็กซานเดรียราว 45 กิโลเมตรพร้อมเหรียญโบราณจำนวนมากข้อมูลนี้เชื่อมโยงกับอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ที่พบก่อนหน้านี้ซึ่งอาจเป็นเส้นทางนำไปสู่สุสานที่สาบสูญของคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีทำให้ปริศนาที่ค้างคามานานนับพันปีเริ่มมีความชัดเจนยิ่งขึ้น 5. เมืองโบราณเคโควาเกาะนอกชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของตุรกีเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณเคโควาส่วนหนึ่งของอารยธรรมลิเชียที่รุ่งเรืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราชเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญก่อนจะพังทลายและจมลงบางส่วนจากเหตุแผ่นดินไหวในศตวรรษที่ 2พื้นที่คุ้มครองกว่า 260 ตารางกิโลเมตรนี้ครอบคลุมเมืองโบราณอย่างอาเพเลและโดลิคิสเตซึ่งสะท้อนระบอบการปกครองแบบสหพันธ์ประชาธิปไตยยุคแรกของโลกภายใต้น้ำใสกระจ่างเราสามารถมองเห็นบันไดกำแพงและอาคารบ้านเรือนที่จมอยู่เบื้องล่างได้อย่างชัดเจนรวมถึงโลงศพหินแกะสลักทรงบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวลิเซียกระจายอยู่ตามชายฝั่งปัจจุบันทางการตุรกีอนุญาตให้ล่องเรือชมความงดงามทางประวัติศาสตร์นี้ได้แต่ก็มีกฎเหล็กห้ามว่ายน้ำหรือดำน้ำในเขตเมืองจมน้ำเด็ดขาดเพื่ออนุรักษ์ซากโบราณสถานให้คงสภาพสมบูรณ์สืบไป 6. เมืองโบราณนีอาโปลิสปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเมืองที่เคยมีชื่อปรากฏเพียงในบันทึกของอัมเมียน มาเชลินนักประวัติศาสตร์โรมันนั่นคือเมืองนีอาโปลิสในแอฟริกาเหนือซึ่งถูกสึนามิกวาดทำลายในปีค.ศ. 365เหตุการณ์เดียวกับที่สร้างความเสียหายให้เมืองอเล็กซานเดรียและเกาะครีตหลังจากการค้นหานานหลายปีทีมโบราณคดีตุนิเซียอิตาลีก็ได้ค้นพบซากเมืองนี้จมอยู่ใต้ทะเลใกล้กับเมืองนาเปิลประเทศตุนิเซียครอบคลุมพื้นที่กว่า50 เอเคอร์สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการค้นพบถังหมักการัมหรือซอสปลาหมักกว่า100 ใบซึ่งเป็นสินค้าส่งออกยอดนิยมในยุคโรมันเปรียบได้กับน้ำปลาในปัจจุบันการค้นพบนี้ยืนยันว่านีอาโปลิสเคยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สร้างความมั่งคั่งให้จักรวรรดินอกจากโรงงานผลิตซอสปลายังพบโครงสร้างท่าเทียบเรือและเขื่อนกันคลื่นขนาดใหญ่แสดงถึงศักยภาพของเมืองท่าที่เชื่อมโยงการค้าข้ามเมดิเตอร์เรเนียนก่อนที่ภัยธรรมชาติจะเปลี่ยนศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งนี้ให้กลายเป็นอดีตที่จมอยู่ใต้น้
เรื่องราวของเมืองใต้สมุทรเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไขปริศนาทางประวัติศาสตร์แต่ก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนแปลงอารยธรรมมนุษย์ได้ในชั่วพริบตา